รียมน้ำเตรียมท่าให้พร้อมเพื่อเริ่มไปลุยครับไปอีเวนต์มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะกดดันขึ้นเรื่อยๆเบรกนี้ก็ตะลุมบอลพอสมควรครับแทนก่อนเบรกผมไปบล็อกเขาด้วยจาก 1,252 คนอินเดอร์มันนี่576 คนครับเราก็เลยครึ่งทางมาแล้วตัวต่อไปหลังจากคู่ A กินไปครับแฮนด์นี้ผมก็ถือ10แจ็คซูเต็ดถัดมาอีกค่อนข้างหลายแฮนด์ตอนนี้เรามีประมาณเกือบ16บิ๊กไลน์ครับเป็น15กับเซี่ยวๆเราก็โอเพนเวส10แจ็คซูเต็ดนะครับแล้วก็โดนคอครับจากตำแหน่งตรงกลางแล้วก็ตำแหน่งถัดมาครับเลือกที่จะคิดแล้วก็นี่ครับเราดูเขาเล่นนะเขาคิดอยู่ครับยังคิดอยู่คิดนานครับแล้วก็ all in ครับลูดออกมา all in คือไม่ได้เยอะมากนะครับจากที่ดูว่าน่าจะประมาณ 30,000 นิดครับนิดบิ๊กไลน์ครับคือต้องบอกว่าเขาอาจจะ all in ด้วยแบบสควีดได้ทุก A สควีดได้คู่เล็กๆสควีดด้วยแบบหลายไพ่มากๆนี่ครับผมชิง all in สวนครับเพราะคนที่คอน่าจะคอไปต่อยากอยู่แล้วเพราะเขาแค่คอ P-flop นะครับเขาเปิด A King ครับเราเปิดจริงๆมันฟลิป50-50อะเจอส่วนมากเจอไพ่ฟลิปกับหมดยกเว้น A Jack นะครับแล้วก็ Queen 2-3 เทิร์นเป็น5 River เป็น9นะครับคือฟลิปไม่ผ่านนะจริงๆอันนี้เขาอาจจะนำเราหน่อยนึงแต่เดดมันนี่เยอะครับเพราะมีคนคอมามีบิ๊กบายสมอลบายไงแล้วเรามันไม่ได้ดีฟขนาดนั้นนะมัน12บิ๊กบายโดยประมาณก็ไม่ผ่านครับยิงเดดมันนี่เยอะนะอันนี้พอดอทคุ้มครับหลังจากโดน10แจ็คไปเราก็ช็อตครับเหลือประมาณ1บิ๊กไลน์ไกลนิดหน่อยคือเมื่อกี้ถ้าสมมุติเขา cover เราคงไม่เลือกเล่นท่าเมื่อกี้นะครับแต่เผอิญเรา cover เขาแล้วเหลือพอเล่นได้อีกหน่อยก็เผื่อดิ้นได้ครับคือบางครั้งคนที่เหลือแบบ1บิ๊กไลน์2บิ๊กไลน์ดิ้นจะเป็นแชมป์ก็มีนะครับโอเคเราต้องไปนะครับเรามี A9 แล้วก็โดนไล่คอมาครับทั้งวงคือถ้าเราชนะอันนี้เราก็กลับมามีประมาณ 20,000 กว่าได้เลยอะเรามี A9 คือเราเลือกอะไรมากกว่าดีมากกว่านี้ไม่ได้นะครับฟลอปมี A ครับ4แจ็คเรามี A นะอันนี้ถือว่าได้ลุ้นเลยครับเป็น4 way ที่ได้ลุ้นเลยก็เช็คนะครับถึงเราไม่มีแอคชั่นแล้วเพราะว่าเราหมดชิปเราหมดข้างหลังแล้วนะครับเราไม่มีแอคชั่นแล้วจิบน้ำแก้เขินไปทีแล้วก็โดนเบสครับโดนเบสเขาเปิด A8 มาเรามี A9 เรานำไม่น่าเชื่อเรานำนะครับเขามีฝัดดอแล้วเทิร์นติดฝัดไปเลยโอ้โหตอนนี้ชนะ A8 ไม่ได้อีก A9 เราก็ตกอีเวนต์นี้ครับเสียดายจริงๆชนะ A8 ไม่ได้ก็ตอนนี้ก็ตกฟรีซาวเป็นที่เรียบร้อยครับที่441จาก 1,252 คนครับยังไม่อินเดอร์มันนี่เดี๋ยวเจอกันอีเวนต์ต่อไปและตอนนี้เราก็มาอยู่ในรายการ 5K เราต้องกดน้ำก่อนเตรียมน้ำเตรียมท่าให้พร้อมเพื่อเริ่มไปลุยครับไป 5K อีเวนต์มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะกดดันขึ้นเรื่อยๆตอนนี้คนสมัครมา385 คนครับสแต็กเริ่ม 50,000 ครับตอนนี้เราลงเลเวล 4ทำให้เรามี100บิ๊กไลน์ครับเด้งละเป็น600ละเรามีไม่ถึง100แล้วครับตอนนี้ Hello how are you good good thanks ไปครับตัว29
Helloมาถึงรายการ 5,000 ครับแต่ต้องบอกว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่สนุกมากๆเลยนะครับเป็นโต๊ะ Action Table ก็เลสกันมันมากๆโต๊ะนี้เท่าที่จำความได้เพราะตอนที่ภาคตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่ไทยแล้วครับก็ยังพอลือฟื้นจำได้อยู่ยังผ่านไม่ถึงเดือนนะครับโอเคเรามาดูแฮนด์นี้ครับผม 3bet A King ครับเรา 3bet A King ซูเต็ดด้วยที่สำคัญครับโดนคอครับนี่เลยตรงกลางก็หลายพันอยู่ครับตอนนี้8,000 กว่าฟลอปเปิดมาเป็น356ผมเป็น 2 over ฝัดดอครับคือตอนนี้เรายังไม่ติดนะแต่เราเป็น 2 over ฝัดดอเรามี9เอาที่เป็นฝัดแล้วก็ A กับ King อีกอย่างละ3เอาครับหมายความว่าตอนนี้เรามี15เอาในเทิร์นและวิเวอร์เรามีมากกว่า 50% ผมเลือก all in ยัดเลยครับผมอยากให้คู่7คู่8คู่9คู่10คอนะครับเพราะว่าเขาคอมาเรานำอ่ะคือเรานำด้วยแบบนำรอแต่นำเพราะ equity เราเยอะมากครับแต่เขาหมอบนะคือบางทีเราอาจจะโชคดีโดนคอด้วย A Queen ที่มี Queen หัวใจใบหนึ่งนะครับเสียดายเขาไม่มีอะไรครับก็หมอบให้ต่อมาครับผมถือ A6 Suited ครับโดนเปิดจาก Early แต่เป็น Early ในโต๊ะแบบ6คนไม่ได้ถือว่า Early นะครับเขาใช้ range ประมาณแบบ Middle Low Jack อะไรพวกนี้นะครับเรามี A6 Suit คือถ้าเราเป็นตำแหน่งบัตทอนเราอาจจะคอแฮนด์นี้ไปเล่นได้ครับแต่เราไม่ใช่บัตทอนนะแล้วหลังๆเรานี่คือแบบเรสกันบ่อยมากคืออย่างที่บอกเป็น Action Table นะครับผมเลยชิง T-bet ก่อนเพราะอยากเล่นแฮนด์นี้ถ้าผมแค่คอไปอ่ะข้างหลังนี่รอ T-bet กันเพียบแล้ว A6 เราเล่นต่อไม่ได้นะคือถ้าเป็น A5 เราจะคอแล้วก็คอต่อได้อีกทีนึงแต่เป็น A6 อ่ะมันติดสเตทไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยชิง T-bet ก่อนเลยอยากเล่นแล้วเรามีโพซิชั่นด้วยครับเราเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่โอเคเราโดนคอครับก็เรามีโพซิชั่นนะไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะครับฟลอปเปิดมาเป็น932ครับเป็นบอร์ดค่อนข้างแห้งมากๆเลยคือแบบถ้านำคือนำไกลอ่ะแต่ถ้าสมมุติแบบไม่ติดอะไรนี่คือดออะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับเรามี A6 แฮนด์นี้แล้วเราก็ต้องนี่ครับยังไงเราเบสอยู่แล้วแหละแต่คิดอยู่ว่าจะเบสไซส์ไหนดีเราใช้ความได้เปรียบในการ 3 bet ครับเพราะคนที่ 3 bet ส่วนมากมีไพ่ใหญ่ใช่ไหมล่ะเราก็ต้อง represent range เรานะครับนี่เบสไป 2,500 โดนคอครับเพราะว่าราคาไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเราอยากให้เขาคอทีหนึ่งอยู่แล้วเทิร์นตกมาเป็น5ครับตอนนี้มีเอาแล้วครับมี4เป็นเศษแล้วก็มี6ตกได้นะผมว่าแล้วก็ A ตกได้อีกทีหนึ่งนะครับเราชอบที่เรามี A โพดำแล้ว9มันเป็น9หัวใจไงหมายความว่าเขามี A9 โพดำน้อยลงนะครับเขาเหลือ A9 2 ตัวคือ A9 Diamond กับ A9 Dog Jig ครับที่เป็น9นะแล้วก็ยังมีแอร์เยอะมากมายที่เขามีแบบ A Jack A10 Off อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเลือกบลัฟมาแล้วนะครับเราบลัฟต่ออีกทีนึงครับก็บลัฟต่อเขารีบโยนไพ่ทิ้งนะครับก็เทคพอร์ตไปและแฮนด์นี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับกลับมาที่โต๊ะเดิมนะเราถือคู่แจ็คนี่ครับเรา Open Race ก่อนเลยจาก Middle Position ครับแล้วก็ Small Buy ครับเรามาดู Small Buy เล่นกัน Small Buy เลือกที่จะคอครับ Big Buy ครับ Big Buy ก็เลือกที่จะคอเช่นกันครับคือเหรียญสีแดงใหญ่สุดนะเหรียญสีแดงมูลค่า 5,000 แล้วก็มี1,500ครับตามลำดับสีเหลืองนี่1,000สีม่วงนี่500ครับโอเคตรงกลางมี 4,500 ครับบอร์ดเป็น 18-3 ครับเดี๋ยวเรามาดูกันคือ small buy check big buy check ครับอยู่ที่เราแน่นอนนะเราเบสอยู่แล้วอยู่นี้เพราะว่าเรามีคู่แจ็คครับเป็น overpair เราต้องเอา value จากพวก10ทั้งหลายA10 king 10อะไรพวกแบบ19อะไรพวกนี้นะครับที่คอเข้ามาตัดภาพเป็น small buy ครับ small buy race นะต้องบอกว่า small buy คนนี้ race กว้างมากๆคือ action table คือเขา race หลายไพ่ละ
เลสกว้างเหลือเกินนะครับเขาอาจจะเลสด้วยอะไรบ้างคู่3อาจจะเลสด้วย A10 เป็นไปได้อาจจะเลสคู่8เป็นไปได้ครับแต่คู่10เขาน่าจะ 3 bet preflop เขาอาจจะเลสด้วยแบบควีนแจ็ค9แจ็คแต่ว่าเราบล็อกแจ็คไปเยอะแล้วอาจจะเป็น97อะไรพวกนี้ครับเพราะเลสได้หลายไพ่มากเพราะ small blind แบบมาด้วยแบบหลายไพ่อะแล้วคนนี้เป็นแอคชั่นด้วยนี่ครับผมว่าแล้วบอร์ดมันค่อนข้างรอเพราะได้พอสมควรนะเป็น9ควีนแจ็ค97อะไรพวกนี้นะครับหรือแม้แต่67ก็อาจจะแบบเผลอๆอาจจะมาเลสแล้วมั่วๆก็ได้นะมันเลสได้หลายไพ่มากๆนอกจากที่เป็นเซต3และเซต8นะครับนี่ผมชิงเลยครับ3 bet นะครับก็ไม่ยอมให้เข้ามาดูง่ายๆครับคือแต่จริงๆเราไม่ชอบ3 bet ด้วยคู่แจ็คนะผมถ้าไม่ใช่คนนี้ผมไม่ทำแบบนี้นะเหตุผลคือเขาเลสกว้างใช่ปะผมก็เลย3 bet เพื่อจะเอาพวกแบบไพ่ดอเข้ามาเล่นแพงๆหน่อยคือถ้าผมเป็นคู่คิงผมไม่ชอบทำด้วยคู่คิงกับคู่ A มากกว่าเพราะว่าอะไรรู้ปะมันไม่ได้เกี่ยวที่เราเป็นโอเวอร์แพร์นะครับเพราะว่าเราอันบล็อกแจ็คอันบล็อกควีนเนี่ยคือเราอยากให้เขามีควีนแจ็คอยากให้เขามีควีน9อยากให้เขามีแจ็ค9อยากให้เขามีทุกแจ็คควีนอะไรอย่างเงี้ยครับเราเลยไม่ชอบมีแจ็คมีควีนแต่ยกเว้นคนนี้นะครับเราเลยทำท่านี้เพราะเขาอยากให้เล่นแพงๆก็จัดให้ครับแล้วเทิร์นเป็น6ครับคือ97นี่คือติดสเตทแล้วเขาเช็คครับคือแฮนด์นี้จริงๆผมไปต่อได้ครับผมไปต่อได้แต่ผมไม่อยากโดนออลอินที่เทิร์นครับคือลองคิดภาพตอนนี้ผมเหลือประมาณ 30,000ถ้าผมเบส10,000ผมโดนออลอินโหคู่แจ็คนี่คือต้องคอบังคับคอนะครับผมตัดสินใจว่าจริงๆแฮนด์นี้ต้องเบสต่อนะแล้วก็อินที่ริเวอร์แต่ลองคิดภาพดูครับถ้าเขามีไพ่ดรอตอนนี้คือ97ติดคอมโบเดียวผมอยากให้เขาไปบลัฟต่อที่ริเวอร์ครับคือต้องบอกว่าปกติผมเบสเทิร์นเป็นริเวอร์นะถ้าเราฟรีเบสฟลอปด้วยไพ่นี้แหละเพราะเป็นคนนี้ครับอยากให้เขาเล่นสุดไงคือเขาเป็นคนกล้าเล่นนะเพราะว่าเขาแบบออกแอคชั่นบลัฟสุดเล่นเต็มนะครับแล้วริเวอร์เป็น2โพดำครับตอนนี้แปลว่าไพ่ที่รันเนอร์โพดำเนี่ยติดฝัดไปแล้วตอนนี้ไพ่ที่ผมกลัว97แล้วก็ผมกลัวเป็นควีน9โพดำนะครับหรือว่าควีนแจ็คโพดำเลยแต่ผมมีแจ็คโพดำอยู่คือคีย์คือตัวนี้เลยผมบล็อกแจ็ค9โพดำเขาแล้วผมบล็อกพวกแบบควีนแจ็คโพดำเขานี่คือคีย์ไพ่คีย์เลยนะครับแต่ถามว่าจริงๆเราชอบคิงโพดำคู่คิงดีกว่าแล้วมีโพดำเพราะว่ามันไปอันบล็อกแบบตัวอื่นเขาเยอะกว่าด้วยนะครับแฮนด์นี้ก็ฮีโร่คอไปครับชนะหลายไพ่เขาเปิดควีน9ครับเนี่ยคนนี้เช็คเลสกว้างใช่ไหมพอเราได้อินฟอร์เมชันแล้วเราก็เล่นกับเขาได้ถูกวิธีครับก็กินเต็มถ้าเราเบสเทิร์นนี่คือเราไม่ได้ละตรงนี้เขาไม่น่าจะบลัฟต่อแฮนด์นี้ถือแจ็ค2ครับไมเคิลแจ็ค2ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะครับแจ็ค2ออฟซูทเจอนี่ครับบัตทอนนะครับโอเพนเรสบัตทอนชิงเกมมาก่อนครับ small buy หมอบครับ big buy ก็คือตำแหน่งที่ลงตรงก็เราดีเฟนส์ไพ่ค่อนข้างกว้างครับแต่บางครั้งอาจจะไม่ต้องกว้างถึงแจ็ค2ก็ได้นะแต่เราเลือกเล่นไพ่นี้ครับแจ็ค2ต้องบอกว่าเราอาจจะหมอบถ้าเขาดอเปิดครับแต่บัตทอนเปิดกว้างเกินเราก็คอครับด้วยแจ็ค2ตอนนี้ผมมี 75,000 นะก็คือกินมาหลายแฮนด์อยู่เหมือนกันครับเปิดมาเลยครับแจ็ค2-4นี่ครับติด2 pair เรียบร้อยสวยงามครับแฮนด์นี้2 pair ชิงเช็คหลอกก่อน1ทีครับเราเช็คไปแล้วคือเขาก็เบสตามหน้าที่ครับเป็น preflop aggressor หรือเป็นคนเลสก่อนนะครับก็เลสมาตาเราครับแฮนด์นี้เราเล่นได้หลายท่ามากจะคอก็ได้จะเลสก็ได้ครับผมชิงนี่เลยครับยัดครับเพราะว่าเป็นมิกซ์ไงชิงเลสเขาเลยมิกซ์เพราะว่าถ้าเรามีฝัดดอเราก็เลสเขาแบบนี้ถูกไหมครับเรามีเซตเราก็เลสเขาเพราะฉะนั้นไพ่ที่ทูแพ้เราก็เลสหรือว่าไพ่ที่เป็นแบบดอ3-5เราก็เลสมันต้องมีของแล้วไม่มีของมันต้องบาลานซ์เข้าไปครับเพราะฉะนั้นคอมโบนี้แจ็ค2เป็นคอมโบเลสเขาออลอินครับเขาเปิดมาเป็นฝัดดอครับผมเปิดเป็นทูแพรนะไม่กลัวแล้วครับเรามีบล็อกฝัดตัวหนึ่ง
เปิดมาฝัดเลยครับโอ้โหโคตรเซ็งโคตรเซ็งเนี่ยดูดิรันมาเจอฝัดอีกแล้วเราทูแฮนนำอยู่อย่างไกลก็ไม่เป็นไรครับไม่เยอะมากปั้นมาต้องนานครับมาฟลิปแล้วก็โดนติดฝัดแต่เรื่องเหลือชิปเยอะอยู่นะไปต่อครับเรายังมีชิปไปต่อได้ปั้นใหม่ครับแฮนด์ต่อมาครับเป็น89ออฟซูดครับแต่ชิปลงมาเหลือ 50,000 เลยนะจากแฮนด์เมื่อกี้มี 70,000 กว่าตอนก่อนเริ่มแฮนด์ครับเราโดน UTG Open ครับแต่เป็นโต๊ะ6คนนะครับเหมือนเดิมครับเพราะใช้ตำแหน่งใช้เรนไพ่ของมิดเดิลนี่มีหมากลุกใส่ด้วยครับทับไพ่ไว้อยู่โอเคฟลอปเปิดมาเป็น2ควีน10ดอกจิกหมดเลยเรามี9ดอกจิกตัวหนึ่งครับตอนนี้แจ็คเป็นสเตทดอกจิกเป็นฝัดนะครับคือแล้วเราโดนเขาครับเกมาครับคือต้องบอกว่าในเวนเขาอ่ะจะมีควีนซูดได้ถึงควีน8ซูดควีน7ซูดเขาไม่น่าโอเพนเรสถูกไหมครับเขาน่าจะโอเพนควีน8ขึ้นไปหรือบางคนโอเพนควีน9ด้วยซ้ำนะครับแต่ตอนแฮนด์เนี้ยมันดีอย่างที่ว่าเราอ่ะมี8โพธิ์ดำหมายความว่าเราบล็อกควีน8โพธิ์ดำเขามีควีน8โพธิ์ดำไม่มีแปลว่าเขาจะมีควีน10ขึ้นไปนะครับนี่ครับเขาเบส2ทีเป็น2ทีที่แบบไม่ค่อยน่าเชื่อเลยอะเรนควีนไฮแล้วก็เป็นแบบบอร์ดดอกจิก3ใบอะเบส2ทีครับคือแฮนด์นี้เราเป็นคอมโบที่ดีนะที่เราจะบลัฟแล้วเล่นต่อได้นะครับเราเลยชิงนี่ครับบลัฟต่อเลยครับเลส 2.5 เท่ามาสิริเวอร์เป็นดอกจิกเราเล่นต่อได้เป็นแจ็คเราเล่นต่อได้นะครับก็เทคพอร์ตครับเมื่อกี้เรามีช่วงหนึ่งขึ้นไป 80,000 แล้วนะตอนนี้เหลือประมาณแบบ 60,000 ได้ 50,000 ปลายๆแล้วก็มีโดนแทนหนึ่งที่แบบผมท็อปแพรเขาเจอทูแพรเงี้ยติดเอแล้วต้องจ่ายก็เหมือนมีแฮนด์ต้องจ่ายอีก2แฮนด์แต่จ่ายไม่ได้เยอะครับตอนนี้ถือว่ายังมากกว่า starting stackและแฮนด์นี้ครับมี 70,000 ครับจากที่เมื่อกี้มี 70,000 ฟิปแพ้ลงไป 50,000 ใช่ไหมกลับมามี 70,000 อีกแล้วก็แฮนด์นี้ถือ King 2 ครับมีคน Open West มาจาก Cut Off ครับ Small Wide Call ครับและผม King 2 คือจริงๆก็หมอบได้แหละแต่แน่นอนครับเพลเยอร์ลุ้นๆอย่างเราจะหมอบยังไง King 2 นี่ดีแล้วครับเปิดมาเป็น King Queen 4 นะโดนยิง 3,000 ครับอะไรนี่อะไรคือการ all in 14,000 ครับ all in จาก small blind คือต้องบอกว่าเขา all in แบบเนี้ยแล้วบอร์ดเนี่ย10แจ็ค all in ได้ฝัดดอ all in ได้ครับหลายไพ่ all in ได้ครับจริงๆ king 2เราอะเราน่าจะต้องหมอบตั้งแต่ preflop แหละแต่ด้วยการที่เราคอเข้ามานะครับแล้วมาติดท็อปแพรแบบนี้มันทำให้เราต้องบังคับเล่นต่อนะเพราะไม่งั้นเราคอมาแล้วติดท็อปแพรแล้วจะทำยังไงต่อคือเราหมอบท็อปแพรหมายความว่าเราจะคอมาทำไมเพราะฉะนั้นนะครับไม่ได้เยอะมากเราต้องคอครับแล้วก็คาร์ดอหมอบไปครับเขามีอะไรเนี่ยคิง10แบบคนละทิศละทางเรานำโหเทิร์น10ครับคือต้องบอกว่าหูรันดูแบบดูดิเรานำติดท็อปแพรเขามาแซงด้วยทูแพรนะไม่เป็นไรครับคือเราฟิปแพ้ตลอดแต่สแต็กเราก็ขึ้นมา100,000ได้ก็ใช้สกิลเล่นครับปั้นกลับมาจนมี100,000บอกว่าโหหาชิปอย่างยากแต่ไปฟิปแพ้ในคลิปนี้นี่มี2แพรแล้วนะมีที่โดนแซงด้วยฝัดกับโดนแซงด้วยทูแพรนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเล่นเก่งพอตอนนี้ก็มีชิป100,000นะก็นี่ครับ Open Weight ด้วย A9 Off ทีนี้บอร์ดเป็น Diamond 2 ใบกับ King 1 ใบนะครับเราอยู่วัตทอนครับ C bet ครับ C bet คือเบสต่ออีกครั้งนะคนที่เกก่อนเปิด3ใบมาเกต่ออีกครั้งเรียกว่า C bet นะครับเทิร์น3เขาเช็คครับนี่มาเผื่อเรากูดนะเนี่ยเรามี A high เนี่ยบอร์ดนี้มาเผื่อเรากูดนะเนี่ยพอบอร์ดมันค่อนข้างดอนะครับเขาอาจจะคอด้วยไพ่ดอก็ได้ครับแฮนด์นี้ครับเราเลยเลือกที่เช็คครับมีโชว์ดาวแล้ว
วีเวอร์ตกมาเป็น2ไดมอนด์นะครับใครที่ซื้อฝัดมาคอมพีทนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูเขากันครับแต่ใครที่ซื้อสเตจอยู่ไม่ติดนะแบบ90 56อะไรเงี้ยไม่ติดเขาชิงเบสก่อนครับเบสไซส์ 9,500 ใน 12,000 นะเบสไซส์นี้อาจจะไม่มีฝัดหรือเปล่าคือมีฝัดเบสไซส์นี้ได้เหมือนกันนี่ครับเราบล็อกฝัด1ตัวนะคือเราอาจจะเอา A High Core ได้เพราะเราไม่มี A Diamond แต่มันพอหรือเปล่าไง A High มันพอหรือเปล่าในบอร์ดนี้ A High Core ก็จะโหดร้ายเกินไปครับที่สำคัญคือเรามีนี่9 Diamond ครับผมเลยดีไซน์ที่จะเล่นเป็นเราติดฝัดครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราสมมติเราเป็นฝัดดออ่ะเราเบสฟอร์เราเช็คเทิร์นได้ไงเพราะว่าเราอยากดอฟรีนะครับแล้วเทิร์นเราเล่นเช็คด้วยไงเพราะฉะนั้นครับแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ดีที่จะเล่นเป็นบลัฟนะครับนี่ครับผมชิงนับชิปแล้วเกเป็นบลัฟครับ 28,000 ครับยัดกลับไปเลยครับเขาก็คิดอยู่สักพักนะครับนั่งนับอยู่ว่าคอแล้วได้เท่าไหร่นอเติมอีกเท่าไหร่ครับแล้วก็หยิบชิปเหมือนทำท่าจะคอแล้วก็ยังไงคิดสักพักแล้วโยนชิปคอผมครับด้วย 8-2 หลุดมาจากไหนเนี่ยโอ้โหก็บลัฟไม่ผ่านเนี่ยแฮนด์นี้เบรกนี้ก็ตะลุมบอลพอสมควรครับไม่มีไพ่เล่นเมื่อกี้มีแฮนด์ก่อนเบรกผมไปบลัฟเขาด้วยบล็อกเกอร์นิดนึงครับแต่เสียดายนี่เขาไม่เชื่อเขาคอด้วยดูแพรบอลความคิดฝันแล้วนะผมเรสซิเวอร์3เมกอะเกือบ3เมกเขาไม่เชื่อคอด้วย 8-2 ครับตอนนี้ถือว่ามากกว่า starting stack หน่อยนึงแล้วก็มีแฮนด์ต่อครับอันนี้คือเหลือผู้เล่นประมาณ5คนครับในโต๊ะผมเปิดด้วยควีน10ครับโดนคอครับ3คนในบอร์ดนี้ครับเปิดมาเป็นคิง92ครับเรามีควีน10ครับตกจักเป็นสเตทครับที่สำคัญคือเรามีควีนไดมอนด์ครับสามารถพัฒนาเป็นฝัดได้ครับแล้วคิงเรนเรานะครับผมชิงเบสไปก่อน1ทีครับนี่ครับคนไม่มีอะไรเขาโยนทิ้งละแล้วก็โดนคอต่อนะครับจากบิ๊กไลน์ครับคือบอกว่าเราเบสไม่เยอะไงเขาสามารถคอได้ไพ่กว้างๆได้แล้วเทิร์นตกมาเป็น10ครับตอนนี้เรามี1แพรครับตกจักเป็นสเตทแล้วก็รันเนอร์ฝันไม่ได้ละเพราะว่าเรามีไดมอนด์ใบเดียวครับเช็คครับตัวสุดท้ายเป็น A ตกครับ A ตก A นี่เรทเราเลยนะครับแล้วดูบิ๊กไลน์ครับคือบิ๊กไลน์เลือกที่จะนี่ครับยัดมา1ก้อนครับ16,000ครับคือราคานี้คือจะบอกว่ามีควีนแจ็คนะเพราะว่าเขาเบสมาใหญ่มากๆครับแล้วบอร์ดนี้คือเรามี A King เรามีหลายไพ่ที่ดีๆได้เลยเปิดจากตำแหน่งเนี้ยเลือกไปชิงเบสนะครับแปลกมากๆแล้วเรานะก็ถือควีนแปลว่าเราบล็อกควีนแจ็คเขาด้วยนะหมายความว่าเขาเหลือควีนแจ็คที่เหลือที่ไม่ได้ใช้ควีนไดมอนด์หมายความว่าโอกาสความเชื่อยากครับเพราะเรามีควีนแล้วแต่เราไม่มีไพ่ดีพอที่จะไปคอเขานะเพราะเรามีแค่10เดียวเพราะฉะนั้นครับเราเลือกที่จะบลัฟครับเขามีโอกาสที่ฝัดดอได้โอ้โหนี่ครับควีนแจ็คจริงๆด้วยขนาดบล็อกนะบล็อกควีนนี่ไม่มีจริงนะ เราบล็อกได้ตัวเดียวอีก3ตัวอยู่ในมือเขาได้นะครับก็เจอควีนแจ็คเจอของจริงครับเล่นบล็อกเกอร์ไม่ได้ผลครับตานี้นี่ครับก็รวบรวมครับจ่ายค่าบัฟไปนะครับแฮนต่อมาครับลงมาเหลือ 20,000 กว่าครับเราถือ A Queen of ครับนี่ผมชิงที่จะเปิดนะครับ A Queen of บอก A Queen ก็ไพ่ดีนะเราเลยเลือกที่จะแค่เปิดนะครับเพราะว่ารอคนเนี่ยสควีซมานะหรือคนอออินยัดมาใครที่เด้งมาพร้อมวัดหมดนะครับ A Queen ไพ่นี้บลายไม่ได้เยอะนะครับเรามี10กว่าบิ๊กบลายเท่านั้นเอง A Queen เราพร้อมวัดนะครับไพ่นี้มีคนหยิบชิปคิดแล้วไงต่อและนี่ครับเหมือนมองอะไรสักอย่างอยู่
ชิดเหมือนเขากำลังจะทำอะไรอ่ะผมว่าเขาไม่คอแน่นะดูจากที่เขาคิดนานแล้วเขายัดมาครับ15,000ครับ15,000ราคานี้ผมมองที่เอื้อมนี่เช็คให้ชัวร์นะครับว่ามีเท่าไหร่มีชิปซ้อนไหมหรือมีชิปสีอะไรบ้างครับผมเลือก all in ยัดครับเขา snap core ครับผมเปิด A queen เขาเปิด A9 off โอ้โหมาจากไหนเนี่ยไปติดตามชมตอนต่อไปโหสุดนู่นเลยว่ะที่ 1ได้ไปติดตามชมกันเลยดีกว่า